หากคุณใช้ AI ไม่เป็นเมื่อเทียบกับคนที่ใช้ AI เป็นก็เหมือนคุณถีบจักรยานแข่งกับคนขับเครื่องบินเจ็ตการตลาดตามสั่งปังด้วย AI จะนำเสนอตัวอย่างคำสั่งพร้อมที่ดีควรมีลักษณะอย่างไรเปรียบเทียบสุดยอดแชททั้ง3ตัวแนะนำ AI สำหรับสายงานต่างๆวิธีใช้ AI ช่วยทำตลาดอย่ารอให้คู่แข่งใช้ AI ทำตลาดก่อนคุณกดสั่งหนังสือเลย